วิบวับวิบวับสวัสดีครับพี่น้องครับกับวิธีชาแนลบรรยากาศการลงป่าเช่นเคยนะครับผมเมื่อนี้หนองยาวนี่แหละบรรยากาศรอบหนองก็ได้กินโดนมากินเข่าแล้วครับพี่น้องทีมงานน้าอ่อนเอาหนึ่งมีจอยนะครับ4 คนเหมือนทีมงานครับอีกนับประทวนกำลังจะตามมาบรรยากาศคนนี่หลายเป็นทนายครับแพ้ตังเต็มเลยมาจุดเขากันครับผมเรื่องความหมานไม่ต้องพูดถึงครับบ่หมานจักเทียพี่น้องครับลมขักลมแหน่แท้หวานพายุมาลงกองแกงบิบบับบิบบับชะน้อใจอ้ายไก่หอดเวลาเหรอด้วยครับผม9:10 กว่าปะพายางเบิ่งครับหลายบ่ด้วยครับพี่น้องหลากหลายสีด้วยครับคนไหมฟังทางนี้แห่งหลายบัดนี้จอดกันอยู่ครับแห่ฟังบัดนี้อยู่มาทางนี้คนทางนี้แห่งหลายปอดกันอยู่ที่นี่บ้านมาอยู่ทางที่บ่แม่นครับลมขักลมแน่เลยเอาซ้ำนี่ก่อนหยุดไปซ้ำนี่ก่อนคนหลายอยู่แม่คนไม่ทางนี้แห่งมาก่อนครับพี่น้องนี่แง่ก่อนทางที่วัดโอ้ยคนไหมมันหลายครับเดี๋ยวเด้อก็ได้ห่างแหอยู่ ไกลแล้วเดี๋ยวพี่น้องลมปัดนี่ไงวานต้านลมบัดทีเหนียวพี่น้องเอ้ยวานต้านลมกะมื้อนี้ผมสิตั้งกล้องเด้อครับพี่น้องเป็นการตั้งกล้องวานเพราะว่ามื้อนี้ลงน้ำถ้ามันน้องใดที่ผมบ่ได้ลงผมก็สิย่างเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่แต่น้องนี่มันต้องตั้งกล้องเนื่องจากว่าอยากลงน้ำเพิ่นอากาศมื้อนี้สุดยอดเบิ่งครับเบิ่งลมด้วยวานออกทำบ่วุ้โอ้ยเนาะอะไรตั้งกล้องอยู่
แล้วพ่อขึ้นแล้วฟังนี่ตาขึ้นแล้วลุกพ่อปลาเลี้ยบ่เลี้ย2 ตัวบ้านแม่รถเสียน้ำเยอะดีเลยกับปลาใหญ่พ่อมีมวนอยู่ดับเนาะมวนอยู่ครับพ่อได้เฮอยู่ดอกใครอยู่ปลานิ้นใหญ่ป้าถูกปลาไหนใหญ่ที่ดอกตาดุกพี่น้องเอาไปปลาในใหญ่คือโบเป็นปลายี่โศกสนอกเพื่อนปลาใด